จมจิหลงรูปคู่ตามใจโฟมปลื้มคนชมแฟนน่ารักรับบทเป็นคนคลั่งรักประมาณหนึ่งหลังเพลงสุดหล่อเจมจิรายุสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆด้วยการโพสต์ภาพคู่โฟมแฟนสาวนอกวงการให้เห็นแบบชัดๆเต็มคาราเบลผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่ก่อนหน้านี้แฟนๆมักได้เห็นรูปทั้งคู่ร่วมเฟรมกับผ่านรูปกลุ่มของเพื่อนแต่ในครั้งนี้เจมได้จัดให้แบบจุกๆด้วยการโพสต์ภาพเดินกุมมือสาวโฟมแบบหวานๆลงในอินสตาแกรมสตอรี่ทั้งยังใส่รูปอีโมจิหัวใจสีแดงตอกย้ำความหวานไปอีกล่าสุดเจมได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ระบุว่ารูปคู่กับโฟมรูปนั้นสวยก่อนลงส่งให้โฟมเลือกว่ารูปไหนโฟมชอบรูปนั้นก็เลยลงตามใจโฟมไม่มีเหตุผลที่ลงไปไม่มีโอกาสพิเศษแค่อยากลงเท่านั้นมีแค่คิดนิดหน่อยว่าก่อนลงกระแสจะเป็นยังไงเมื่อนักข่าวบอกว่ามีคนชมว่าน่ารักเจมจิเอ่ยปากขอบคุณและยิ้มดีใจก่อนจะเล่าต่อว่าไม่ได้คิดว่าเป็นการเปิดตัวอะไรแค่อยากลงรูปเท่านั้นไม่รู้ว่าวันนี้จะมีนักข่าวและมาต้องตอบคำถามชมโฟมน่ารักถ้าจะขอให้ใช้เพลงแฟนผมน่ารักของโบเมลดาแฟนสาวของอาเล็กธีรเดชเพื่อชี้ก็ไม่ติดเลยสนิทก่อนที่จะออกว่าตนเองไม่ได้เป็นคนคลั่งรักขนาดนั้นแต่ก็คลั่งประมาณหนึ่งคงไม่สู้บอยปกรณ์กับอาเล็กธีรเดชรับจริงๆแล้วรูปคู่กับโฟมไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่หลังจากนี้ก็รอดูโอกาสอีกทีว่าจะลงไหม